วัสดีครัสวัสบดีครัสวัสดีครับบยินดีต้อนรับเล่นกับสู่ช anel แฟนบอยมาจ้ารีแคปการของ EP 4นะครับรักครูเท่าโลกเลยนี่อ่าแต่ว่ารักครูเท่าไหนไม่รู้แต่รักเราเท่าไหน เท่านี้ เอา QR นี้ไหม ถูกต้องช่วงที่น้ำมันขึ้นเอาแล้วก็เข้าใจ เราก็ต้องขึ้นมาไม่ด้วยเหแล้วเรามือนกันก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเขาเพิ่งประกาศคอนมาประมาณเห็นไหม20ล่ะตอน คือก็ถ้าดูโพเข้าใจว่าลป้าทุกคนก็ต้องไปแล้วเนี่ยเก็บเงินเออป้าเมื่อวานเราคุยกันแล้วป้าอาจจะยังไม่มาว่าหลังจากนี้ไปออกงานลุงจะใส่เสื้อที่สกรีน มี QR code ไว้ QR ข้างหลั code งไว้อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะทำเสื้อแจกทุกคนในช่องเวลาไปไหนก็ต้องใส่เสื้อตัวนี้ไปที่มี อ๋อคือ QR เสื้อช่องรุ่นเก่าที่ชุนไอรุ่นสีลูกกวาดไม่ใช้แล้วยกเลิไม่ไม่ก ใช่ใช่แล้ว ไม่อันนี้เปลี่ใช่ไม่ใช่ยนใหม่เป็น QR code ใช่ไม่ใช่ว่าที่ไม่ใช่เพราะไม่ใช่ว่าเราไอ้นี่นะเพราะว่าเพราะว่าใส่ไม่ได้แล้ว ใส่ไม่ได้ เพราะว่าฟิตมากเสื้อช่องรุ่นแรกทำเมื่อกี่ปีแล้วนะเปิดช่องสามสี่ก็สามสี่สามสี่เออ ปีอ่ะโตไลโตเร็วนะคะโตเร็วเหมือนโซล่าเลยใช่เออใช่เหมือนน้องลูกซันเหมือนน้องซานตัวตะลีวันนี้น้องลูกค่ะซันโตขึ้นคือวันนี้จะถามว่าซันโตขึ้นไหมมันก็จะมีความแบบตอบคำถามยากเหมือนกันเนาะว่าโตหรือไม่โตอะไรเงี้ยเพราะว่าอืมจริงๆแล้วว่าพอพูดถึงเอ e รีเกรชันมันไม่ใช่ DID จริงๆซันกับโซล่าก็คือคนเดียวกันนั่นแหละแล้วก็เอ e รีอ๋อเหรอเกรชัน ก็คือซันกับโซล่าคือคนเดียวกันในอันนี้คือเรื่องจริงเนาะแต่ว่าพอซีรีส์เขาต้องการจะเล่าเรื่องเอ e รีเกรชันนะเรามองว่าถ้าเขาไม่ทำแบบเนี้ยมันอาจจะเข้าใจยากนึกออกปะจริงๆเอ e รีเกรชันที่เราเจอกันในชีวิตปกติอะมันไม่ใช่แบบนี้หรอกคือมันไม่ได้เอ็กซ์ตรีมขนาดนี้เอ e รีเกรชันมันจะเห็นอารมณ์แบบเช่นเวลาคนเราแบบงอนแฟนอะแล้วก็ทำตัวเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหรืออ่าต้องการ อ่าหรือแบบคนเสียใจมากๆแล้วมีอาการแบบงอนเหมือนเด็กประมาณนั้นน่ะมันคือแมคคานิซึมในการแบบกลับไปสู่พื้นที่ปลอดภัยหรือพื้นที่ที่ณวันที่เราเป็นเด็กเราเคยใช้วิธีนี้แล้วมันได้ผล อ่าก็คือไม่ใช่ DID ไม่ใช่เกรดลิเกชันไม่ใช่ DID แต่อ่ว่าาแต่เข้าใจว่าคือถ้าซีรีส์จะเล่าเอจรีเกชันจริงๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเล่ายากมันอาจจะไม่เห็นภาพเขาก็เลยแบบซ้อนภาพแบบเนี้ยให้เห็นว่าเอ้ยตอนเนี้ยเป็นซันนะให้เห็นตอนนี้เป็นโซความต่างล่านะให้มันต่างว่าอ๋อตอนเนี้ยเขากำลังเป็นเอจรีเกชันอยู่แต่ว่าพอเราดูจริงๆตัวของซันกับโซล่ามันก็คือบุคลิกภาพเดียวกันน่ะมันคือคนคนเดียวกันเลย อ๋อเขาก็เลยมีความนึกคิดความเชื่อต่างๆที่เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าณร่างที่เป็นตัวของซันมันอาจจะมีแบบบางนามธรรมที่ตอนเป็นเด็กมันยังไม่ถูกฟอร์มขึ้นมาอืมนึกออกปะอืมคือช่วงวัยเด็กมันคือการช่วงฟอร์มความคิด attitude แล้วพอมันโตมาเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยมันก็คือการเอาความคิดเอาชุดความคิดเหล่านั้นมา process แล้วตกผลึกเป็นตัวตนเมื่อเป็นวัยรุ่นแล้วก็เข้าสู่วัยผู้ใหญ่แต่อ๋อเขาก็แต่แอบเลยมีเห็นความสซีนกิปนะพะอืมไม่คือเจกเห็นแค่ความรู้สึกคือมันแอบเหมือนสกิปอายุเร็วไปนิดนึงปะจังหวะที่ลิงอเบลตอนนึกออกไหมที่เอาประโยคที่ใช้ตอนมหาลัยอืมย้อนโยนกลับมาตรงน้องสะตอนซันอืมอืมเลยอ่ะ อืมอืมคือ อันนั้นน่ะแอบรู้สึกหรือว่ามันเฉพาะมันคือมันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันอิมแพลนอยู่ข้างในแล้วมันสลิปออกมาอย่างเงี้ยหรอคืองี้พอเราพูดถึงเอดลีเกชันเนี่ยเอดลีเกชันไม่ใช่โรคโอเคนะอืมเราเข้าใจว่าเอดลีเกชันมันไม่ใช่โรคแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในแมคคานิซึมที่คนเราใช้ต่อสู้กับความไม่ใช่เคียวความเครียอืมดหรือความอะไรก็แล้วแต่ว่าแต่พอพอซีรีส์เขาทำเป็นแบบแยกตัวซันกับโซล่ามันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยซันมันไม่น่าโตขนาดนี้หรือซันมันไม่น่าคิดแบบนี้แต่จริงๆแล้วในในช่วงเวลาปกติช่วงเวลาที่ไม่ได้ต้องต่อสู้กับความเครียด อืมไม่ได้ต้องเอาตัวรอดในสถานการณ์บีบคั้นน่ะจริงๆแล้วคนคนนั้นก็คือตัวโซล่ามีความรู้สึกนึกคิดการกระทำแบบที่โซล่าเป็นอืมอืมคือแค่ซับเพในชีวิตของคนลสมันเฉยแค่ในชีวิตคนปกติถ้าจะมีการใช้เอจดิเกชันคือมันมักจะใช้เมื่อเกิดความวิตกกังวลความเครียดต้องเอาตัวรอดหรือเหตุการณ์ที่มันอินซีเคียวๆมันถึงจะใช้อ่าแมคคานิซึมนั้นนึกออกอืปะ มซึ่งตอนที่เขากำกับละครมันน่าจะเป็นสถานการณ์ที่ตัวของซันเอาอยู่พอตัวของซันเอาอยู่มันเลยไม่ได้ใช้แมคคานิซึมของเอลิเกชันมันเลยทำให้แบบ
ความคิดของโซล่ามันเลยผุดออกมาอืโดยธรรมมันก็เลยชาติมีความโตขึ้นไปโดยอืออโตเมมติกใช่ตายแล้วลึกซึ้งแต่มันเก็ตไหมแต่ลุงว่ามันมีแอบเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นการมันไปเกี่ยวกับการหลับด้วยอ่ะมันก็เลยไม่รู้ว่ามันมันสื่อเป็นแบบไหนอ่ะที่เวลาหลับแล้วมันกลายเป็นอีกคนนึงอ่ะอันนี้ถึงบอกไงว่าซีรีส์น่าจะพยายามเล่าปมอื่นเข้ามาอีกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีการใช้เพลง Twinkle Twinkle เนี่ยมันคือเพลงกล่อมเด็กอืมเพลงกล่อมเด็กเข้ามาคิดว่ามันน่าจะมีปมอื่นที่ซ่อนอยู่แหละแล้วดันไปมีแล้วประเด็นคือเพลงอ่ะเป็นเพลงของภพเมฆซึ่งดูแล้วภพเมฆก็มีปมเกี่ยวกับเรื่องดนตรีดนตรีแต่ดันไปอิมแพคกับโซโซล่ากับซัน อืมอืมอ๋อเดี๋ยวนะ แสดงว่าครูพบเมฆเนี่ยมีปมเกี่ยวกับดนตรีก็เลยเลิกเล่นใช่ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นคือนางเลยไม่กล้าเล่นดนตรีก็คืออย่างนี้ป่ะไอซีดีอันนั้นน่ะน่าจะเป็นซีดีที่เป็นเขาเรียกอะไรนะอาจจะเป็นอันสุดท้ายหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่เรคคอร์ดไว้สิ่งที่ทำให้นางต้องเลิกเล่นน่ะอ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าอืมหรือมันก็เป็นอันที่อัดไว้แล้วก็หลังแล้วก็คือไม่เล่นดนตรีอีกเลยอาจจะอะไรไปเจอเหแบบนี้แหละเกิดอะไรขึ้นตุการณ์อะไรเพราะว่าที่แบบเมื่อกี้ทำให้ไม่นั่นพอเราเห็นจังหวะที่พอเอาไอ้นี่มาให้ปุ๊บแบบพบกีเมฆตาร์สีหน้าเปลี่ยนอ่ะอืมเออคือที่ฟูจิถามเลยว่าเมื่อก่อนมึงเล่นกีตาร์เก่งมากเลยนี่แล้วทำไมอยู่อืมๆเลิกเล่นแล้วนางก็เปลี่ยนสีหน้าไปเลยเห็นปะอืมคือแล้วก็ป้าว่าไม่พูดต่อ ภพเมฆคือภพเมฆอาจจะเป็นมนุษย์ negative thinking เป็นคนที่แบบชอบคิดไปก่อนคิดแย่ไปก่อนนะเหมือนที่ป้าเคยพูดว่าภพเมฆดูเป็นคน depressed เนาะมี mood อ่าอ่าอืมคือบางทีบางเหตุการณ์มันอาจจะยังไม่เกิดก็ได้อะอือ่ามมันยุคอย่างเช่นแบบเฮ้ยถ้าซันผู้กำกับมันต้องพังแน่ๆอันเนี้ยคือจะเป็นวิธีคิดของภพเมฆเห็นปะคืออืมภพเมฆจะคิดแบบนี้หรือว่าทะเลาะกันเด็กทะเลาะกันซันทำแน่ๆคือเขาเป็เออนคนที่โปรเซสตัดสินไปเนกาทีฟแล้วตัดสินเนกาทีฟแล้วการเล่นดนตรีมันอาจหนังการเล่นละครอย่างเงี้ยกูทำไม่ได้แน่ๆมันจะอืมมันต้องแย่แน่ๆทุกอย่างมันแย่ไปหมดในชีวิตเขาอะอืมอืมอืมแล้วก็มาจากการดนตรีเลี้ยงดูไงก็อย่างที่เราพูอืดมว่าเขาโดนคือเลี้ยงดูมาแบบนั้นน่ะคือถ้าเราย้อนนะจริงๆแล้วไอเนี้ยประเด็นเนี้ยก็นึกตามป้านะเพราะว่าประมาณ EP 2ใช่ไหมที่เรายังเห็นปมอยู่ว่าแต่ละตัวละครมีปมหมดเลยทุกคน มีปมโซล่าก็ยังมีซันก็ยังมีโซล่ามีปมตั้งแต่ตอนเด็กที่แม่เปลี่ยนชื่อนึกออกไหมใช่ไหมอืมที่เราคุยกันว่าจากก่อนหน้านี้เป็นซันแล้วเปลี่ยนเป็นโซล่าแล้วก็ความอืมทรงจำส่วนตรงนั้นมันหายไปเลยอืมใช่ไหมแล้วก็มาเนื้อมาของภพเมฆก็คืออันนี้เป็นปมหนึ่งแล้วเดี๋ยวใครต่อใครเชื่อได้ว่าตัวละครหลักน่าจะมีปมทุกคนเดานะอืม เดาคือเราว่าการเดี๋ยวขอคุยเรื่องภพเมฆก่อนคือภพเมฆเนี่ยเรื่องของดนตรีเนี่ยอาจจะว่ามันน่าจะเจอเหตุการณ์อะไรแหละที่มันไม่ดีแล้วก็มันกลายว่าภพเมฆมันดันจับคู่ดนตรีกับประสบการณ์แย่ถ้าฉันเล่นดนตรีอาจจะโดนสั่งห้ามอะไรอย่างนี้ไหมฉันจะเจอแบบนี้อีกนึกออกปะอืมถ้ามันก็เลยมันก็เลยแบบไม่กล้าเล่นไปเลยอืมอืมหรืออืมเห็นดนตรีปุ๊บมองดนตรีเนกาทีฟไปด้วยซึ่งจริงๆแล้วดนตรีมันไม่ได้เกี่ยวอ่ะมันคือการจับแต่เอามาโยคู่ประสบการงใส่เข้าณ์ผิดอ่ะไปพอดีใช่ เออประมาณนั้นอืมอืส่วนโซล่ามที่บอกว่าลืมวัยเด็กอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นไปได้เนาะมันคือทรมาแหละอืมน่าน่าจะมีทรมาเพียงแต่ว่าอะไรบางอย่างเพียงแต่ trauma เสร็จแล้วมัน loss ไปเลยแล้วมันไม่สามารถกู่กลับขึ้นมาด้วยมันเหมือนแล้วกับโดนกดอย่างนั้นเหรอจำช่วงชีวิตที่เป็นซันไม่ได้แล้วอืมซันมันดันกลับเข้ามาในในบางในจังหวะเนี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุเหมือนกันส่วนตัวนะอืมอืส่วนตัวมว่าเด็กๆน่าจะประสบอุบัติเหตุรุนแรงอืมตกใจสุดขีดอะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องให้ตกใจอ่ะแต่ว่านั่นแหละก็คืออยากรู้แค่ว่ามันเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าแม่เองยังแม่ก็ไม่เม็ดไงไม่ยอมที่จะพูดถึงเรื่องนี้อ่ะแม่ก็มันเม็ดไงน่าจะเป็นเรื่องราวที่ life threatening นะคิดอืว่ามก็ถ้าไม่น่าจะกล้าพูดอาจรู้สึกจะเกี่ยวกับเหมือนกันครอบครัวนั่นแหละอืมเกี่ยวกับพ่อเกี่ยวอะไรเนี่ยลุงว่าลุงแอบคิดไปทางนั้นนะคืออืมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอะไรเงี้ยคือแม้แต่ตัวซันเองอ่ะคือจะเกี่ยวกับพ่อไหมอันเนี้ยตอบไม่ได้เพราะว่าเมื่อซันตื่นขึ้นมาซันก็เรียกหาแม่อะอืมอืมเอเรียกหาแต่อ แม่
ซันเรียกคือหาแม่มันก็อาจจะแต่ซันไม่เรียกหาพ่อเป็นอุบิเหตุที่เกิดขึ้นอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นแล้วก็พ่อก็หายไปพร้อมกับเรื่องตอนเขานั้นก็ได้ไงอันนี้ไม่รู้อันเนี้ยอาจจะถูกไหมต้องแบบรอดูอันนี้ก็เราคาดเดากันไปอือืมมถ้าแล้วก็ที่ฟังมาไม่รู้ว่าแม่แบบเนี้ยเป็นแม่แสดงว่าแท้ๆด้วยหรือเปล่าด้วยก็ไม่รู้เพราะว่าเขาบอกว่าแม่เลี้ยงซันมาคนเดียวอืมอืมแต่ก็ไม่รู้ว่าแม่เป็นแม่แท้ๆแล้วหรือว่าแม่ที่เป็นแม่บุญธรรมเอามาเลี้ยงอะไรอย่างงี้เราก็ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะอือืมมก็ตอบเท่าที่ก็ต้องรอดูมันตอบถ้าไม่ได้ไงเท่าเพราะที่ฟัว่าแม่ไม่งดูแบบนี้ยอมเล่าแสดงว่าตัวของภพเมฆเนี่ยน่าจะเดี๋ยวนะภพเมฆอ่ะมีปมเรื่องดนตรีแต่ว่าต่างๆของภพเมฆจะถูกรักษาโดยซันเอ้ยโซล่ามักจะรักษาภพเมฆได้ในหลายๆอย่างที่จะต้องทำนู่นให้ไอ้นี่ให้คิดแบบนั้นสิแบบนี้สินางก็เหมือนจะดีขึ้น แต่ว่าคนที่จะรักษาโซล่าได้ก็จะเป็นครูภพเมฆที่มีปมเรื่องนั้นดนตรีถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นดนตรีที่อาจจะรักษาโซก็ล่าได้คืออาจจะเป็นคนที่อืมมันเหมือนเป็นคนมาเติมเต็มกันอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเอออืมแต่ว่าไอตัวที่จะเอาไปรักษาโซล่าดันกลายเป็นปมของตัวของภพเมฆไปอีกอ่าเลยต้อืมองรักษาภพเมฆให้หายก่อนด้วยที่จะมารักษาโซล่าที่หลังมันมันเหมือนเขาเรียกว่าสองเด้งต้องรักษาใครรักษาส่องมันเด้งอะไรเงี้ยสองเด้งเออเพราะว่าวันเอนี้อเหมือนเริ่มเห็นปมแล้วเนาะว่าของภพเมฆเกี่ยวกับเอ่การเล่นอดนตรีกีตาร์อะไรพวกนั้นใช่แน่อืมเพราะๆนอกจากเรื่องแม่มันพยายามสเนาะปอร์ตให้เราเห็นนอกจากเรื่องแม่ที่ช่างเปรียบเทียบเออใช่อืมแล้วเพราะวันนี้แต่วันนี้มีเขาชี้กีชอบอย่างตาร์หลายรอหนึ่งนะบเนาะอืมเออวันนี้ส่วนตัวชอบคุจี้อ่ะยังไงยังไงที่ทาสีตัวเองแล้วแปลงร่างเป็นอะไรนะลุงกิกกี้เหรอเป็นกีกี้เหรอขอชื่ออื่นได้ไหมชื่อนี้มันฟังอ้าดูไม่วก็เขาเรียกไม่ก็เขาเรียกค่อยเท่าไหร่กีกี้ก็มันเป็นอ่ะเขาเรียกคนกิกกี้อ๋อเหรอโอเคอันเนี้ยคือเขาใช้ใช้การที่เป็น OCD เอามาทำแบบนี้ ได้กลมกลืนแล้วชอบคืออ่ะนางเตรียมทุกอย่างแบบต้องโหต้องเป๊ะต้องนู่นนี่นะอะไรอย่างนี้ถูกไหมแต่คราวเนี้ยพอมาต้องมาทาตัวเหมือนแบบทำให้ตัวเองแบบไม่ได้เป๊ะพอไม่ได้เป๊ะปุ๊บแล้วสามารถทำให้แบบว่าในเมื่อป้ายนิดนึงแล้วมันไม่เป๊ะปุ๊บป้ายทั้งหมดเลยให้มันเป๊ะไปเลยมันก็ตรึ้งออกมาได้ทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบตรงนี้ คือจริงๆการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็เป็นการแบบก็มันก็เป็นการเล่าแหละว่าผู้ใหญ่3 คนยืนอยู่แล้วแก้ปัญหาไม่ได้เนาะแต่ว่าซันเอเข้ามาเป็นอคนแก้ปัญหาอืมอืมคือบางทีเราที่เติบโตมาในวัยผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราอาจจะมองว่าปัญหามันโคตรใหญ่เลยแก้ไม่ได้แต่บางทีแบบเด็กอาจจะเดิเรื่องมันนมาแล้วแก้ซิมเปิลปัญหาที่สุดแล้วคิอะดไม่ถึงอืมเลยก็ได้อะไรเงี้ยเรามันก็คิดเยอะมันก็เป็นฉากที่แบบน่ารักนะจริงๆชอบอืฉากมนี้แล้วก็ อืมแล้วก็เข้าใจที่เลือกคุจี้เพราะว่าคุจี้เป็นคนที่รู้ฉากทุกอย่างแล้วก็ต้องเป็นคนนี้แหละที่รู้อืคิวม เออรู้อืมคิวแล้วชอบใช่ด้วยวิธีคิวแล้วการด้วยนะว่าทำออกมาเสร็จแล้วแบบใส่เอฟเฟกต์ใดๆแล้วมันลงตัวเออขนาดเรายังคิดไม่ถึงเลยเออืมอพอเห็นเราเสร็จแล้วอุ้ยเราตายแล้วยังคิดเลยว่าปริ๊งฉากเจ๊งอย่างเงี้ยปริ๊งทำไงดีวะอืมเราก็คงเลือกเฉพาะบางอย่างที่มันไม่เจ๊งเอามาใช้แค่นั้นเออก็พออะไรอย่างเงี้ยในโลจิไม่แต่ กของเราจะเป็นแบบนั้นนะลุงแอบงงนิดนึงตกลงเขาจัดห้องเดียวเหรองานโรงเรียนอ่ะก็ห้องใครห้องมันไงลุงห้องใครห้องมันอ้าวแต่ตอนเซตฉากตอนที่ฉากที่พังอ่ะมันอยู่ในห้องประชุมในห้องอะไรสักอย่างไอ้ฉากพวกนั้นอ่ะก็เหมือนกับว่าครูไม่เอามาทนางไปสร้างตรงนู้นไงแล้วำครูเดี๋ยวค่อยเอามาทไม่ก็ย้ายมาลุงก็เลยคิดว่าตอนแรกนึกว่าอุ้ยจะแสดงกันที่ตรงนั้นำอ๋อหมายถึงว่าทุกห้องมารวมกันแล้วอ๋อก็มาแสดงกันตรงนั้นอะไรอย่างนี้เปล่าไงเปล่าเปล่าแล้วห้องอยู่ๆพอเซตฉากตรงนั้นพังปุ๊บอ้าวย้ายมาแสดงในห้องเฉยห้องเรียนแล้วก็จบห้องใครห้องใครห้องมันห้องใครห้องห้องใครมันห้องมันห้องไม่ได้มีใครห้องมันการแสดงบนเวทีเออแต่ละห้คือองแต่ละห้องอะไรอย่างเงี้ย คือฉันก็งงนิดนึงว่าแบบในเมื่อแสดงห้องใครห้องมันมันจะเก็บความลับอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็เออแต่ก็กเข้าใจลัวลอกเด็กแหละธีมมั้งกลัวลอกธีมเดี๋ยวแต่ก็ซ้ำไงเข้าใจความเด็กแหละตอนกีฬาสีก็โหปิดกันซะให้แซ่บเนาะ ถูก อะไรเงี้ยมันก็น่ารักดีมันก็เป็นแบบมันก็มีความน่ารักแหละอืมอ่อีกอันหนึงที่าชอบ
อาจารย์ อาจารย์ทำดีมากใครครับฉันชอบอาจารย์อ๋ออาอาจารย์คนจารย์ที่เปิดรีโมทเหรอที่เปิดมาเฮ้ยอันเนี้ยชอบนะเรารู้สึกว่าคือเราอะเรียนคารุมาแล้วก็บางคนอาจจะงงว่าแบบทำไมโซล่าต้องเล่นละครเวทีเนาะเออแต่จะถามอยู่เหมือนกันว่าป้าเรียนเขารู้ว่าป้าต้องแสดงปะมีคือตอนสมัยเราอะปี 2มันจะมีวิชาที่ชื่อวิชาสุนทรียศาสตร์วิชาเอสเตติกอะไรเงี้ยก็เราต้องเรียนแบบดนตรีศิลปะแล้วก็ละครอืเอมอ ก็เลยติดละครเล่นละครมาจนถึงทุกวันนี้อย่างนี้ ก็อุ้ยก็คือตอนยังเรียนนี้ก็ยังไม่จบวิเล่นละครอยู่ ชานั้นอืม ตอนนี้ก็ยังเล่นละครอยู่ ว้าไม่แต่ยคือวิชาสุนทรียศาสตร์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นครูอ่ะมันต้องทำให้เรามองโลกในมุมมองที่กว้างขึ้นมากๆอ่ะอ่าคือมันวิชาเนี้ยมันสอนให้เราไม่จัดเว้ยคือเรียนวิชาสุนทรียศาสตร์อ่ะความงามของศิลปะชิ้นหนึ่งมันตีความได้หลากหลายมากอันไหนสวยอันไหนไม่สวยใครเป็นคนตัดสินซึ่งมันทำให้สิ่งเนี้ยมันถูกติดตัวมาในความเป็นครูว่าแบบอย่าเพิ่งตัดสินเด็กคนหนึ่งที่เดินเข้ามา อืมแล้ววิชาสุริยศาสตร์มันก็ถูกเอามาเล่าผ่านตัวของเอลซ่ากับออโรราว่าคนนี้สวยคนนี้ไม่สวยอ่ะอ่อืมมันคือเราชอบแบบชอบมากเลยนะที่เขาเล่าแบบเนี้ยเล่าแพทเทิร์นของวิชาที่โซล่าเรียนแล้วเอามาเล่าย่อยอีกครั้งหนึ่งในละครอ่ะโดยที่อืมบางคนอาจจะมองแค่ว่ามันเป็นแบบอ๋อละครนั้นกับละครนี้มาเชื่อมกันหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะหนึ่งในหัวใจของวิชานี้ที่ตอนเรียนสมัยเป็นคารุอะไรเงี้ยมันก็คือแบบนี่แหละงามไม่งามใครตัดสิน เพราะไม่อืเพราะใครตัดสินมสนุกอืไม่สนุกใครตัดมสินอะไรเงี้ยอือืมมลึกซึ้งอืมใช่อืมแล้วก็ชอบเรื่องที่นางแสดงเหมือนกันนะที่เป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์อ่ะ อ่าฮะเออมันก็เลยเข้าใจว่าทำไมถึงตั้งชื่อตัวละครว่าเป็นภพเมฆแทนที่จะเป็นพระจันทร์อืมเพราะว่าพระอาทิตย์กับเมฆมันจะอยู่ด้วยกันได้ไงแต่พระอาทิตย์กับพระจันทร์น่ะนางจะคลาดกันตลอดเวลาจะแค่มาเจอกันนางถึงใช้การเจอกันสวนกันเดินผ่านกันจูบกันโดยการใช้มือสัมผัสกันอะไรเงี้ยก็เลยชอบอันนี้เหมือนกันเก่งอ่ะเลิศเก่งอ่ะ เก่งนี่ก็ก็คือมันกลายเป็นแสดงละคมันรอย่างหนึ่ง ก็อีเสื้อตัวนั้นไงจุกมันก็คือเมฆไงที่ลุงบอกว่ามันเป็นแม่ชีหรือเปล่า ฉันมองเป็นแล้วตอนเอาพระตอนจันทร์อ๋อตอนเอาเสื้อเราเป็นเมมาคลุฆเหรอมมันเป็นแม่ชีแค่ทีชัดมากเลยนะตอนที่ยังไม่มัดตอนที่ยังไม่มัดปม คุณแม่ ตอนเหรอคุณแม่ในที่ยังไม่มัดวงการเหรอปมอ่ะซิสเตอร์ตอนที่ยังแอคเหรอไม่มัดปมฉันฉันนึกว่างงนะเป็นละครเกาหลี เออ ลุงเห็นปุ๊บอุ๊ยนี่มันชุดแม่ชี ใช่ อ๋อมันมีมัดข้างหน้ามันด้วยมีอ๋อโอเค มาดมีมาดคือถ้าเออจะพูดถึงชื่มันก็เลยอตัวละคชอบอันนี้รอ่ะเมฆกับพระอาทิตย์ก็โอเคแหละเลดก็ได้ก็ตีความนั้นก็ได้แต่ว่าส่วนตัวที่ป้ามองอ่ะป้ายังไม่ทิ้งทฤษฎีวินนี่เดอะพูก็คืออืถ้าเรามองตัวละคมรหลัก4 ตัวมันมีความแบบการตั้งชื่อผ่านตัวละครอ่ะอย่างจี้อย่างเงี้ยก็อืมเนาะแบบจู้จี้ OCD อืมมันก็เข้าใจได้ถูกไหมแล้วก็อืมโซล่ามันคือเด็กอ่ะพระอาทิตย์มันคือสัญลักษณ์ของการแบบกำเนิดใหม่ของเด็กอย่างเงี้ยมันก็คือเอ รีเกรชันแหละส่วนพบเมฆหมอกมันก็คือดีเพรสถูกปะล่ะอืมอืมส่วนพี่สดชื่นอันเนี้ยก็ค่อนข้างชัดนะเขาดูเป็นคนโอเวอร์จอยอ่ะอืมดูอ๋อเป็นคนแบบแบบเอ็กซ์เพรสเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมป้าสดแต่ชื่นน่าจะไปกลบอะไรกับตัวเองไว้อย่างนี้ใช่ไหมใช่เอ็กเทสออกมาเพื่อกลบบางสิ่งบางอย่างไว้อืมดูทำให้ล่าเริงเข้าไว้อย่างนี้ปะอืดูเป็นคนโอมแบบโอเวอร์จอยมากๆอะไรเงี้ยจไม่รู้ว่าริงๆจริงข้างในมันเบื้องหลังเบื้องหลังเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเศร้าเออนางชอบทำเศร้าอะไรโอเวอร์โอสองคนเก็บเวอร์เนาะกดอะไรอย่างเงี้ยอืมวันแรโอเวอร์จอกมารับยหน้าที่ก็ยังโอ้โหโบแบบโบใหญ่แล้วเห็นว่า คือคืออันเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันจงใจในความเป็นแบบซีรีส์เรื่องนี้ที่ตัวละครหลักจะแต่งสีสันสดใสจัดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นเรามองอีกมุมเมื่อกี้เป็นครูแล้วเนาะทีเนี้ยถ้าเรามองว่าผู้หญิงคนเนี้ยเดินมาหาเราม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 าคอนซัลท์เราอะไรเงี้ยมองในมุมของแบบจิตบำแบบทางจิตแล้วเนาะก็ถ้าคนนี้เดินมาคอนซัลท์เราอาชีพผอแต่งตัวแบบเนี้ยเราจะเริ่มเอะแล้วว่าแบบเอ๊ะนึกออกปะ อ๋อเหรอเก็ตไหมคือเหมือนกับแบบทำไมคนอ่ะเหมือนคนมาพอมันจะหาเราเก้าฟอร์มอลโมงแต่กว่านี้แต่งชุดกาล่าดินเนอร์มามันก็ต้องเอะแล้วว่าเฮ้ยคนเนี้ยแบบ
มัน orientation แปลกๆเพราะว่ามันรับรู้วันเวลาสถานที่หน้าที่บทบาทถูกต้องปะวะเอาเหรออืโอ้ถ้าเป็นมฉันนะฉันคิดว่าพวกนางก็จะชอบอย่างนี้ไงนางอืมอืมอืม ก็เลยใส่มุกใส่อะไรไปไง เออก็เลยฉันก็ไม่ได้อะไรแล้วก็อ๋อก็คงมีแบบคนแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ใส่คาปิบาร่าแบบมุกเออแบบเห็นไหมเอมันก็คืออคือบางทีมันอาจจะต้องมององค์รวมแหละมันอย่างที่บอกว่าเวลาเราดูคนไข้คนหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบไบโอดูร่างกายดูไซโคดูจิตดูโซเชียลดูคือถ้าป้าแวไม่จุดดล้อมประเด็นมาแต่เขานะก็จะไม่รู้สึกอะไรแต่พออันนี้มาเอก็แอบอรู้สึกว่ะแต่เขาเข้าใจป้าว่านางดูแบบโอเวอร์จริงๆนั่นแหละแบใช่บมีอะไรเป็นโอเวอร์ขึ้นโอเวอร์กว่าคนอื่นๆน่ะแต่จะ คือความ exaggerate ขึ้นมาเออความผการแต่งอตัวมันต้องพ็อปมีความฟอเพิบร์มอลเล็กๆกว่านี้พ็อปนิดนึงหรือที่ตัวเปล่าเขาเห็นปะอะไรเงี้ยล่ะมันจะใหญ่กว่าคนอื่นมันเออจะเยอะไฮโซโบใหญ่การแบบพรีเซนต์ละครหน้าชั้นของเด็กก็แบบว่าโอ้โหปุ๊บตะดอง อะไรเงี้ย อะไรเงี้ยเออ มันดูแบบดูใหญ่ดูหมายว่าต้องรอดูดูเนอะถ้าเกิดว่ามันอืมเป็นอย่างที่เราที่ป้าวิเคราะห์กันไว้จริงๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็คงจะเฉลยมาทีละปมทีละทีปมแหละละคนทีละคนแหละคือมันจะเฉลยหรือไม่เฉลยก็ได้เพราะว่าถ้าเราอ่านวรรณกรรมหรือดูวรรณกรรมเด็กมาว่าจะเป็นเจ้าชายน้อยวินนี่เดอร์พูลหรือแบบวรรณกรรมเด็กหลายๆเรื่องอะมันก็จะดำเนินเรื่องประมาณเนี้ย วันที่เราเป็นเด็กเราสนุกกับละครกับการ์ตูนเหล่านี้เนาะแบบช้าหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราโตขึ้นเราอาจจะงงหรือแบบอะไรวะก็ได้อะอืมคือป้ารู้สึกว่ามันมันอืมันพยายามมคือป้าว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยพยายามจะดำเนินเรื่องไปในแนววรรณกรรมเด็กอะไม่ได้ซับซ้อนมากจะตีความก็ตีความได้หรือจะไม่ตีความเลยก็ดูรู้เรื่อง อืมงงหน่อยแต่ก็โอเคอ่ะผ่านไปได้อะไรเงี้ยเพราะว่าคือวรรณกรรมเด็กสมัยก่อนหรือว่าละครเด็กการ์ตูนเด็กเมื่อก่อนอ่ะมันจะไม่เหมือนสมัยนี้เพราะเขาคอนเซิร์นเรื่องของการเดินหรือการว๊อบแวบของตัวละครมากนึกออกปะอืมด้วยสมาธิของเด็กอ่ะมันไม่ควรจะถูกดิสแทรกด้วยการที่แบบอะไรแบบพุ่งปิ้ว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 เหมือนสมัยเนี้ยถ้าเราดูละครหรือการ์ตูนของเด็กสมัยเนี้ยมันจะแบบทุกอย่างมันจะเคลื่อนไหวเร็วมากมันเลยเป็นอืมเหตุผลอ่าว่าทำไมมันถึงเป็นเหตุให้เด็กสมาธิสั้น อืมแต่ถ้าเรากลับไปดูวินนี่เดอะพูเมื่อก่อนอะตัวละครเยื้องยุรยาทช้ามากเนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรดิสแทรกอะอืมอืมประมาณนั้นมาเลยก็เลยแบบรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาพยายามจะดำเนินเรื่องราวเหมือนกับแบบละครเด็กหรือเปล่าอ่าฉันนึกถึงเจ้าขุนทองสมัยก่อนที่มันจะค่อยๆกระดึกกระดึกกจะค่ระดึกกระดึกอยของมันๆจะตีความก็ได้เจ้าขุนทองหรือจะไม่ตีคมันจะไปวามก็ได้ เร็วยังไงล่ะโจกมันอยู่ในมือไปเร็วไม่ได้ มันก็เลยก็ไฮดึกดึกโซดึกดึกขมูฟองมันไงอืมเหมือนเออเออถ้าเรานึกถึงเด็กๆอะพวกการ์ตูนสมัยเราเด็กๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเนาะเห็นปะมันจะไม่ค่อยวอกแวบแบบมันจะไม่ค่อยแบบฉูดฉาดอย่างเงี้ย เอออืมอืมมันจะไม่ค่อยแบบมีเสียงตุ้มต้ามปั้งเข้ามากระทบมากมันจะไม่ดิสแทรกสมาธิเท่าไหร่ก็เข้าใจได้ดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คิดอืมว่าน่าจะแบบดำเนินเรื่องไปประมาณนั้นแต่พอือเรามโตขึ้นเราย้อนกลับไปดูการ์ตูนเด็กชายน้อยบ้างอะไรบ้างมันแบบเชี่ยการตีความเยอะแยะเลยอ่ะมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นเยอะมากอะไรเงี้ยที่ตอนเด็กเราไม่ได้คิดอ่ะอืม อืมอืมอืมก็น่ารักดีแล้วก็แต่อย่างว่าแหละพอโตขึ้นเนาะแล้วเรามาดูอะไรที่มันดูแบบอะไรนะยังไงนะคะเอ๊ะอะไรเงี้ยคือเราว่ามันเอ๊ะเยอะมันเอ๊ะเยอะด้วยความที่ป้าว่าตัวละครมันไม่ได้มีวิธีคิดแบบปกติอ่ะอืมคือถ้าเราเบสว่าตัวละครสี่ตัวหลักมันมีความผิดปกติในตัวมันเองอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องอ่ะมันจะผิดตรรกะอยู่อ่ะนึกออกปะอืมอืมันจะมีวิธีมอืมการแก้ปัญหาวิธีคิดแบบอะไรของมึงอ่ะ ของคนแบบนั้นอ่าอะไรเอออย่างเงี้ยอยู่อ่าอืมแต่ว่าการเอาน้ำยาล้างจานมาสระผมเนี่ยมันพิลึก อันนี้มันก็เกิน เออ ครูพบเมฆมันไม่ครูพใช่บเมฆวันหลังคมันไม่ใช่รูพบเมฆไม่ต้องมันไม่ได้ผิดอาบน้ำคือตรรกะไม่ต้องคือก็ไม่ต้องสระไม่ก็ได้ค่ะไม่ต้องสระก็ได้ เออไม่ถ้าต้องอาบกับก๊อกน้ำก็ไม่ต้องอาบ เช็ด รอตัววันรุ่งไงเช็ดขึ้นตอนตัวได้เช้ามันไม่ได้เช็ดตัวได้รอตอนเช้าให้เป็นครูโซล่าเราค่อยเข้าไปอาบเอาน้ำยาล้างจานมาสระผมมันมีอันนึงอะแอบรู้สึกว่าจังหวะที่แบบว่าวาร์ปจากที่ตอนแรกคิดว่าเป็นที่คิดว่านั่งเขาเรียกอะไรนะไม่นอนั่งไม่หลับนอ่ะอืมนั่งไม่หลับแล้วเสร็จแล้ววาร์ปกลายเป็นซันแทนอ่ะอืมตรงนั้นก็แออ่บถามาทำไมนิ่งจังวะนิ่งได้เด็กขนาดนั้มันจับสันเลยเหรอวะงเกตได้เนาะมันเห็นไหมจับสังเกตได้นะเด็ก
ที่มีพิรุธอะจำได้ไหมตอนเราเด็กๆอะถ้าเราทำอะไรผิดมาหรือเรามีพิรุธอะเราจะนิ่งเอมันจะอเงียบมันจะเข้าสู้เงียบมันจะเงียบสู้คือแบบเอ๊ะใช่แล้วก็พอแบบไปคุยกับออโรราแทนตัวเองว่าเราบ่อยๆอะเอมันก็เริ่มแบบอใช่ใช่เออไหมลุงใช่อ่ะแอบใช่ไหมคิดตั้งแต่แทนตัวเองว่าเราแล้วแหละว่าเหมือือนมไม่ใช่ไม่ใช่โซล่าแล้วแหละคนเนี้ยอืมนี่ต้องตีครูพรหมเมฆนะครูพรหมมีเมฆอ่ะคนสัญญาดูไปหลับเมฆหลับก่อนไงก่อนไงแทนเที่จะตื่นเช้าออเหมือนสมัยเรียนอืมถูกแล้วหลับแบบหลับแรงมากครูอืมพบเมฆเนี่ยน่ารักจนนั่งใช้ตัวปั๊มนี่แหละความเป็นครูประถมอ่ะถูกสมัยก่อนเนี่ยป้าก็เห็นใช้ใช่ไหม เห็นปุ๊บก็รู้เลใช้ยอ่ะว่าเนี่ยกำลังตรวจการบ้านถ้านั่งปั๊มนี่ตรวจการบ้านสมัยเป็นครูสอนม.6ฉันจะมีตัวปั๊มอยู่เลยกูไม่มีตัวปั๊มเด็กมันตรวจเองแล้วเซ็นชื่อกูด้วยค่ะ เลิศตรงนั้นแหละค่ะ ต้องไปหา ออกตัวลายเซ็นเหรอ เออกูต้องไปหาตัวปั๊มประหลาดมาเพื่อให้แบบรู้ว่าอัมึงนนี้ฉันหาไม่ได้ตรวจเองเอออ่ะอ่ะเนาะซีรีส์ประมาณสุดท้ายก็ทิ้งปมเอาไว้นิดนึงตรงที่ผู้ปกครองอืมรู้แหละเออืมอซึ่งอืมไม่รู้จะเรื่องเฉลยจะเริ่มใหญ่ขึ้นในโตมโหต่อไปฬารขึ้นจะใหญ่โตหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็หรือนแบบว่าจะแบบเหมือนตอนที่กรุบผอกับครูจี้รู้ก็ได้เอช่วยกันแก้อปัญหาอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ เอแต่อเราแต่ดูมันตัดสินด้วยหลักการไปก่อนน่าจะมีแต่ฉันว่ามีเพราะดูทิ้งบอมอ่ะดูแล้วก็เอใหญ่ออะคือดูทิ้งบอมก็จริงทีนี้เราไม่รู้ว่าผู้ปกครองจะยังไงไหมแต่ว่าโรงอืมเรียนที่ศูนย์ใหญ่อ่ะเขาพร้อมซัพพอร์ตนี่ถูกปะอืมเออเขาจะก็พาไปรักษาไงใช่ก็น่าจะโอเคแหละคืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้ไงเราตัดมันสินไปเองเหมือนเราตัดสินยายเอลซ่าไง คือป้าคุณว่ามันมี ค่ะไม่ใช่ลูกไม่ใช่คนอื่นค่ะไม่ใช่เราค่ะต้องใช้คำว่าคุณค่ะคนเดีมันยวมันมีโซลูชันรอแหละแต่เอลซ่ากับออโรล่าเหรอคือเอาจริงๆซันก็ปากแซบใช้ได้นะว่านี่ก็ไม่ได้ตัวอะไรเหมือนกัน นางเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งคู่นะอืมเด็กอ่ะเอาจริงๆเด็กอ่ะมันยังแยกอะไรพวมันกนี้ไม่ได้ไม่ได้แย่หรอกแย้หรอกเออคืออะไรที่มันเข้ามันก็มันออกมาแล้วก็ฉันอยากออกไปเป็นน่ะอ่ะฉันสวยกว่าเธอแต่ทำไมฉัเอนไม่ได้เป็นออะไรอย่างเงี้ยเด็กมันก็คิดแค่นั้นแล้วแล้วคือตลอดเวลาที่ผ่านมาคือฉันเด่นนะยายเอลซ่านางเด่นไงนางจะใช่มีจริตจักร้านนางจะมีความมั่นในความสวยของนางอยู่อ่ะอือืมมใช่แล้วนางเป็นคนเสนอเองไงว่าจะทำสโนไวท์อ่ะแล้วเนางได้เป็นต้นไม้ออแต่คือพอก็ เออซันมาเป็นผู้กำกับปุ๊บได้เป็นต้นไม้อย่างเงี้ยฉันก็ไม่ยอมนะ เป็นฉันเป็นฉันก็เซ็งนะคือ ฉัเต็งนอุตส่าห์เลือกเธอแล้วนะแต่เธอไม่ให้ฉันเป็นต้นไม้อะไรอย่างคือเงี้ยเป็นแคนดิเดตผู้กำกับอ่ะแต่ถูกอืรับบทต้นมไม้อะเธอ เอ็นดูก็เข้าใจชีได้นะเอาจริงเออๆก็อ่ะน่ารักประมาณเนี้ยน่ารักก็มันก็มีเนาะมีความเรื่อยๆของมันแหละแล้วว่าการดำเนินเรื่องของมันก็มีความเรื่อยๆความแบบงงๆอ่องๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยอย่างที่บอกแต่ว่าโอเคพอเราเริ่มเห็นปมมันก็น่าจะมีไดนามิกมากขึ้นเราคิดว่าหลังจากเนี้ยมันน่าจะแบบอัพไดนามิกขึ้นหน่อยแล้วล่ะ อืคือถ้ามยังปล่อยเรื่อยๆแบบนี้บางทีมันก็อาจจะมีความแบบเหนื่อยนิดนึงอะแอบเนาะเหนื่อยไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนไม่จ้าได้ประมาณนี้แม็กก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีพีหน้าเรากลับมาดูด้วยกันแล้วมาว่ากันอีกทีนะว่าอีพีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะจ๊ะได้จ้าโอเควันนี้เรา4 คนนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันกับอีพีหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสบสวัสดีดีครัครับบบายบาย